สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเหมียวเมาส์ทุกคนวันนี้เหมียวเติมใจมีเรื่องเด็ดๆมาเมาส์ให้ฟังเรื่องที่ว่านี้อาจจะฟังดูเวอร์ไปหน่อยแต่รับรองว่าเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆได้จริงๆถ้าตั้งใจฟังและนำไปใช้นะนั่นก็คือเกษียณก่อน40ใช่ครับฟังไม่ผิดเกษียณก่อน40หลายคนอาจจะคิดว่าบ้าไปแล้วเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะภาพจำของคำว่าเกษียณคืออายุ60ถึง65ใช่ไหมล่ะทำงานหนักเก็บเงินเหนื่อยแทบตายกว่าจะได้พักผ่อนแล้วพอถึงวันนั้นจริงๆบางคนก็ไม่มีแรงเที่ยวแล้วหรือบางทีก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่เหมียวอยากชวนเพื่อนๆมาลองฉีกกรอบความคิดเดิมๆกันหน่อยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีการสร้างอิสรภาพทางการเงินและที่สำคัญคืออิสรภาพทางเวลาให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็นได้ทำในสิ่งที่รักได้ดูแลตัวเองและคนที่เรารักอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องรอให้ถึง60ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะแล้วมันแตกต่างจากช่องอื่นยังไงน่ะหรอช่องอื่นอาจจะพูดถึงการออมเงินลงทุนนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็สำคัญนะแต่เหมียวเติมใจจะพาเพื่อนๆไปลึกกว่านั้นไปดูว่าการเกษียณก่อน40มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือ mindset และ action plan ที่เป็นรูปธรรมที่ใครๆก็ทำตามได้แถมยังมีเรื่องเล่าที่เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นด้วยวันนี้เหมียวเติมใจไม่ได้มาขายฝันแต่จะมาบอกทางลัดที่ใช้ได้จริงใครพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนแล้วบ้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ไว้เลยนะรับรองว่ามีแต่เรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆได้พัฒนาตัวเองแน่นอนครับ 1. ทำความเข้าใจเกษียณสุขของเราก่อนที่เราจะวิ่งไปถึงเส้นชัยเราต้องรู้ก่อนว่าเส้นชัยของเราหน้าตาเป็นยังไงคำว่าเกษียณสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะอยากใช้ชีวิตแบบ slow life ปลูกผักเลี้ยงไก่อยู่กับธรรมชาติบางคนอาจจะอยากท่องเที่ยวรอบโลกบางคนอาจจะอยากทำงานอดิเรกที่ตัวเองรักแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงินดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือนิยามเกษียณสุขในแบบของคุณให้ชัดเจนถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ต้องทำงานแล้วคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนอยากตื่นกี่โมงอยากกินอะไรอยากไปไหนอยากทำอะไรลองจินตนาการภาพชีวิตในฝันของคุณให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะการนิยามที่ชัดเจนจะช่วยให้เรากำหนดเป้าหมายทางการเงินและชีวิตได้แม่นยำขึ้นเหมือนกับการปักหมุด GPS ถ้าเราไม่รู้จะไปไหน GPS ก็พาไปไม่ถูกใช่ไหมล่ะช่องอื่นอาจจะบอกว่าเก็บเงินให้ได้เท่านี้แล้วจะเกษียณได้แต่มันไม่พอครับเราต้องรู้ว่าเงินก้อนนั้นจะพาเราไปใช้ชีวิตแบบไหนได้จริงๆมันคือ lifestyle before numbers ครับ 2. ถอดรหัสกระแสเงินสดขาเข้าหัวใจสำคัญของการเกษียณก่อน40คือการสร้างกระแสเงินสดรับที่มากพอและยั่งยืนไม่ใช่แค่มีเงินก้อนใหญ่ในบัญชีแต่เป็นการมีเงินที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องทำงานหนักรายได้แบบ active income versus passive income รายได้ที่เราต้องแลกด้วยแรงและเวลาเช่นเงินเดือนค่าจ้างฟรีแลนซ์รายได้จากการค้าขายทั่วไป passive income รายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้เราไม่ได้ลงแรงทำงานโดยตรงเช่นค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์เงินปันผลจากหุ้นกำไรจากการลงทุนในธุรกิจที่เราไม่ได้บริหารเองค่าลิขสิทธิ์โฟกัสที่ passive incomeเป้าหมายของเราคือการสร้าง passive income ให้มากกว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนให้ได้เร็วที่สุดยิ่งเร็วยิ่งดีแหล่ง passive income ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดถึงแต่โคตรมีพลัง Digital Assets ไม่ใช่แค่เรื่องคริปโตนะครับแต่หมายถึงสินทรัพย์ดิจิทัลที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ในระยะยาวเช่น e-books หรือ Digital Productsเขียนอีบุ๊กเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญของคุณเช่นสูตรอาหารวิธีสอนภาษาอังกฤษหรือคู่มือการลงทุนหรือสร้างดิจิทัลโปรดักต์เช่นเทมเพลตพรีเซตขายบนแพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์คอร์สหรือเวิร์กช็อปแบ่งปันความรู้และทักษะที่คุณมีในรูปแบบคอร์สออนไลน์หรือเวิร์กช็อปที่สามารถขายซ้ำได้เรื่อยๆสต็อกโฟโต้และวิดีโอถ้าคุณชอบถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอลองนำผลงานไปขายบนแพลตฟอร์มสต็อกโฟโต้และวิดีโอสิครับยิ่งมีคนใช้เยอะรายได้ก็ยิ่งงอกเงยขึ้น
Affiliate Marketing สร้างช่องทางนำเสนอสินค้าหรือบริการที่คุณใช้แล้วประทับใจแล้วได้รับค่าคอมมิชชั่นเมื่อมีคนซื้อผ่านลิงก์ของคุณ YouTube Channel ยังช่องเราไงล่ะครับใช่แล้วการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพและมีผู้ติดตามมากพอสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาสปอนเซอร์หรือการขายสินค้าหรือบริการของตัวเองได้ด้วย Business Automation สร้างธุรกิจที่สามารถรันได้ด้วยระบบหรือทีมงานโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปบริหารจัดการทุกวันอาจจะเป็นธุรกิจบริการขนาดเล็กที่สามารถสร้างระบบได้หรือธุรกิจออนไลน์ลองสำรวจดูว่าคุณมีความรู้ความสามารถหรือความสนใจในด้านไหนบ้างที่สามารถแปลงเป็น Digital Assets หรือ Business Automation ได้บ้างไม่ต้องเก่งที่สุดขอแค่เริ่มต้นและพัฒนาไปเรื่อยๆครับ 3. ลดกระแสเงินสดขาออกอย่างชาญฉลาดการควบคุมรายจ่ายให้มีประสิทธิภาพก็สำคัญไม่แพ้การเพิ่มรายได้นะครับแต่วิธีของเหมียวเติมใจจะไม่ใช่แค่การประหยัดแบบตึงเปรี้ยจนไม่มีความสุข The 80-20 Rule of Spending ลองสำรวจรายจ่ายของคุณ 80% ของรายจ่ายส่วนใหญ่มักจะมาจาก 20% ของหมวดหมู่การใช้จ่ายทั้งหมดลองหาดูว่าหมวดไหนเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่สุดแล้วค่อยๆหาทางลดหรือปรับเปลี่ยนค่าใช้จ่ายที่ซ่อนเร้น Subscription Economy ทุกวันนี้เราถูกล้อมรอบด้วยบริการ Subscription เยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Netflix Spotify Fitness แอปพลิเคชันต่างๆลองไล่ดูว่ามีอะไรที่เราจ่ายไปแล้วไม่ได้ใช้เต็มที่บ้างไหม Cost per use thinking ก่อนจะซื้ออะไรลองคิดถึงค่าใช้จ่ายต่อการใช้งานเสมอครับเช่นถ้าซื้อกาแฟแก้วละ100 บาททุกวันเดือนหนึ่งก็ 3,000 บาทแล้วแต่ถ้าซื้อเครื่องชงกาแฟมาทำเองอาจจะดูแพงตอนแรกแต่ถ้าคิดเป็น cost per use แล้วอาจจะถูกกว่าเยอะเลยสร้างระบบลดค่าใช้จ่ายอัตโนมัติเช่นตั้งโอนเงินลงทุนอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนเข้าใช้แอปพลิเคชันช่วยติดตามรายจ่ายทำอาหารทานเองบ่อยขึ้นแหล่งอ้างอิงลองศึกษาแนวคิดเรื่อง minimalism หรือ frugal living ดูครับไม่ใช่การอดอยากแต่เป็นการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีเป้าหมายมากขึ้น 4. ลงทุนให้ถูกที่ถูกเวลาการลงทุนเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นแต่ต้องเป็นการลงทุนที่เข้าใจและเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ Diversification beyond traditional assets นอกจากหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วลองมองหาการลงทุนในความรู้และทักษะคือ Human Capitalการลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เป็นที่ต้องการของตลาดหรือพัฒนาทักษะที่มีอยู่ให้เชี่ยวชาญขึ้นซึ่งจะนำไปสู่โอกาสในการสร้างรายได้ที่มากขึ้นด้วย Connection คือ Networking การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนในวงการต่างๆสามารถเปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจและการลงทุนที่ไม่คาดคิดได้ Brand คือ Personal Brandการสร้าง Personal Brand ให้แข็งแกร่งบนโลกออนไลน์ไม่ใช่แค่ทำให้คนรู้จักแต่ยังสามารถสร้างความน่าเชื่อถือและดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาหาเราได้ด้วยการลงทุนแบบเน้นคุณค่าคือ Value Investing สำหรับคนอยากเกษียณเร็วไม่ใช่แค่ซื้อหุ้นถูกแต่เป็นการลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งและมีโอกาสเติบโตในระยะยาวรวมทั้งธุรกิจที่เรากำลังสร้างขึ้นมาเองด้วย Power of Compounding with a Twistนอกจากดอกเบี้ยทบต้นแล้วลองคิดถึงผลลัพธ์ทบต้นจากการพัฒนาดูเองการสร้าง Digital Assets หรือการสร้างธุรกิจของคุณเองดูสิครับมันจะค่อยๆสะสมและสร้างผลตอบแทนที่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ 5. สร้างแผนสำรองแผน B และ C ที่ไม่ใช่แค่แผนการวางแผนเพื่อเกษียณเร็วเป็นเรื่องดีแต่ชีวิตก็มีความไม่แน่นอนเสมอการมีแผนสำรองไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์เพื่อให้เรายังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างไม่สะดุดสถานการณ์จำลองคือ Scenario Planning แผน B เมื่อรายได้ Passive Income ไม่เป็นไปตามคาดเราจะทำอย่างไรถ้า Passive Income ที่เราสร้างขึ้นมาไม่ได้เยอะอย่างที่คิดหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นธุรกิจหยุดชะงักการลงทุนไม่เป็นไปตามเป้าการมี multiple streams of income คือหลายช่องทางรายได้อย่าฝากความหวังไว้กับแหล่งรายได้เดียวพยายามสร้าง passive income จากหลายแหล่งเพื่อกระจายความเสี่ยงถ้าแหล่งหนึ่งสะดุดอีกแหล่งก็ยังพยุงเราไว้ได้
พัฒนาทักษะที่ขายได้ตลอดเวลาแม้เราจะเกษียณแล้วแต่การมีทักษะเฉพาะตัวที่สามารถนำไปสร้างรายได้เสริมได้เมื่อจำเป็นเช่นทักษะการปรึกษาการสอนการเขียนโค้ดก็เป็นเหมือนประกันชีวิตชั้นดี Emergency Fund เงินสำรองฉุกเฉินสำคัญมากควรมีเงินสำรองฉุกเฉินที่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย 6-12 เดือนเพื่อในกรณีที่รายได้หายไปชั่วคราวหรือมีค่าใช้จ่ายไม่คาดฝัน Plan C เมื่อรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้เกิดเจ็บป่วยค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นหรือมีภาระอื่นๆที่ไม่ได้คาดการไว้ประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามการมีประกันที่เหมาะสมจะช่วยลดภาระทางการเงินมหาศาลหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันยืดหยุ่นกับเกษียณสุขของตัวเองบางทีอาจจะต้องปรับลดไลฟ์สไตล์บางอย่างลงชั่วคราวหรือหาช่องทางสร้างรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆเพื่อประคองสถานการณ์ไม่ใช่การกลับไปทำงานประจำเต็มตัวแต่เป็นการหารายได้เสริมแบบยืดหยุ่น Mindset ของการ Pivot คือการปรับตัวโลกยุคใหม่เปลี่ยนเร็วการยึดติดกับแผนเดิมๆอาจจะทำให้เราไปไม่ถึงฝันได้เราต้องพร้อมที่จะปรับตัวหมุนเปลี่ยนทิศทาง Pivot นะครับได้เสมอเมื่อเจออุปสรรคหรือโอกาสใหม่ๆขออนุญาตเล่าเรื่องของน้องต้นสมมุตินะครับไม่ใช่ชื่อจริงน้องหรอกแต่น้องต้นเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีฝันคล้ายๆเราน้องต้นเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งอายุ27ปีเงินเดือนไม่ได้สูงมากแต่มีแพชชั่นเรื่องการถ่ายภาพและวิดีโอมากๆตอนแรกก็แค่ถ่ายเล่นๆลง IG พักหลังๆเริ่มมีคนทักมาถามเรื่องเทคนิคขอให้ช่วยถ่ายให้บ้างน้องต้นเริ่มจากลองศึกษาเรื่องการสร้างรายได้จากสต็อกโฟโต้และวิดีโอโดยเริ่มต้นจากภาพถ่ายสวยๆที่ตัวเองมีอยู่แล้วนำไปอัปโหลดบนแพลตฟอร์มต่างๆในช่วงแรกรายได้ไม่เยอะหรอกครับเดือนละไม่กี่ร้อยแต่เขาก็ไม่ท้อเพราะเขามองว่านี่คือ Passive Income ก้อนแรกที่เขาไม่ต้องลงแรงเพิ่มจากนั้นน้องต้นก็เริ่มสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ที่มาถามเขามักจะมีปัญหาเรื่องการใช้กล้องมือถือถ่ายรูปให้สวยเขาเลยตัดสินใจสร้างมินิออนไลน์คอร์สสั้นๆราคาไม่แพงสอนเทคนิคการถ่ายรูปด้วยมือถือเน้น practical ที่คนทั่วไปเอาไปใช้ได้จริงปรากฏว่าคอร์สนี้ได้รับความนิยมมากคนที่ไม่เคยเรียนออนไลน์มาก่อนก็มาเรียนเพราะเนื้อหาเข้าใจง่ายตรงจุดปัญหาและราคาเข้าถึงได้น้องต้นค่อยๆต่อยอดทำคอร์สเพิ่มอัปโหลดสต็อกเพิ่มทำช่อง YouTube เพื่อแบ่งปันความรู้และสร้าง Personal Brand ของตัวเองเขาไม่ได้ลาออกจากงานประจำทันทีนะครับแต่ใช้เวลาหลังเลิกงานและวันหยุดทุ่มเทให้กับแพชชั่นนี้จนกระทั่ง Passive Income จาก Stock Photos และ Videos ออนไลน์คอร์สและ YouTube เริ่มแซงหน้าเงินเดือนประจำไปได้พออายุ 35 น้องต้นก็มีรายได้จาก Passive Income ที่มั่นคงพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั้งหมดเขาตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาใช้ชีวิตแบบที่ฝันไว้คือเดินทางท่องเที่ยวถ่ายภาพทำคอนเทนต์ที่ตัวเองรักและแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปแล้วเห็นไหมครับว่าเรื่องของน้องต้นไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์แต่เป็นเรื่องของการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอการใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญคือการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเส้นทางสู่มนุษย์เกษียณสุขก่อน40ที่เหมียวเติมใจนำมาเมาส์ให้ฟังวันนี้ฟังดูเป็นไปได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับจำไว้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเสมอไม่ต้องรอให้พร้อม 100% ไม่ต้องรอให้มีเงินถุงเงินถังขอแค่เริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นการนิยามเกษียณสุขของคุณให้ชัดเจนเริ่มมองหาโอกาสในการสร้าง Digital Assets หรือ Business Automation เรียนรู้ที่จะบริหารจัดการรายจ่ายอย่างชาญฉลาดลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเองอย่างต่อเนื่องวางแผนสำรองเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตทุกๆการตัดสินใจทุกๆการลงมือทำในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคตของคุณในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนครับอย่ารอให้ถึงวันที่เราไม่มีแรงที่จะทำตามฝันแล้วนะครับชีวิตมันสั้นกว่าที่คิดลองให้โอกาสตัวเองได้ออกแบบชีวิตในแบบที่อยากเป็นดูสิครับ The best way to predict the future is to create it ปีเตอร์ แดรกเกอร์เคยกล่าวไว้นะครับวิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตคือการสร้างมันขึ้นมาเองครับเหมียวเติมใจเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนทำได้ครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นและลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นด้วยนะครับ
และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ของเราไว้ด้วยนะเพราะเราจะมีสาระดีๆแบบนี้มาแบ่งปันกันอีกเรื่อยๆครับวันนี้เหมียวเติมใจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ